The Korea Herald สื่อจากประเทศเกาหลีใต้รายงานว่า Galaxy Fold2 สมาร์ทโฟนพับจอได้รุ่นต่อไปของ Samsung นั้นจะมีราคาที่ถูกกว่ารุ่นแรกเนื่องจากได้รับการปรับเปลี่ยนดีไซน์และปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างแหล่งข่าววงในได้ระบุว่า Galaxy Fold2 นั้นจะมีดีไซน์ฝาพับคล้ายกับดีไซน์ของ Razer 2019 ที่ Motorola เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อก่อนหน้านี้ทำให้มีพื้นที่หน้าจอลดลงประกอบกับค่าการผลิตหน้าจอพับได้ก็ยังถูกลงก็จะส่งผลทำให้ Galaxy Fold2 นั้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 เหรียญหรือประมาณ 3,300 บาทซึ่งจะถูกกว่า Galaxy Fold รุ่นแรกที่เปิดตัวด้วยราคา 1,980 เหรียญประมาณ 60,000 บาทอย่างไรก็ดีนะครับแหล่งข่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่า Galaxy Fold2 นั้นจะได้รับการวางจำหน่ายที่ประเทศเกาหลีใต้ในราคาประมาณ 840 เหรียญหรือประมาณ 25,400 บาท